ยุดโฟลโล่จะเบรกโฟลโล่ถึงดุถึงทวงเลยเอาใหม่สวิงใหม่สวิงย่ายขาดสิ้นแค่นี้แล้วสวิงย่ายขาดวิ่งหมุนเบาลงอีกนิดนึงเบาลงอีกนิดนึงอย่ากระชากหมุนอีกนิดนึงช้าช้าขึ้นมาแค่นี้อย่าเกินดีมากลองหนึ่งบอลขึ้นแค่นี้นะขึ้นแค่นี้เลยนะมองโพนี่ขึ้นแค่นี้โอเคเอาหมายไม่ดีสมาธิดิไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันไม่ใช่ดีทุกบอล นะลูกมันต้องอยู่สวิงก่อนนะสวิงลมก่อนเมื่อกี้ไม่ดีสวิงลมหาฟีลลิ่งให้ดีเยอะไปไหมเยอะไปไหมยี่สิบหลาเจ้าถอยหลังไปใหม่เจ้าสวิงใหม่สวิงใหม่เจ้ายืนหัวเข่าไอ้ตะตุ่มชนกันเลยรู้จักตะตุ่มไหมอยู่ตรงเนี้ยยืนตะตุ่มชนกันสวิงลมย่อเข่าสวิงยืนท่าตีเด็กเหมือนท่าตีแต่ย่อเข่าไม่ใช่ขาชิดกันท่าตีท่าตีสวิงลมเห็นไหมพอมันไม่โยกแล้วมันคอนโทรลง่ายไหมเพราะเมื่อกี้ตัวหนูโยกไงสวิงใหม่3ครั้งอย่างนั้นท่านั้นเลยย่อเข่าด้วยตัวจะได้ไม่โยกโอเคอ่ะข้าบอลท่านี้เลยท่านี้ยืนท่านี้ก่อนตั้งสองลูกก่อนตีขาชิดกันไว้ช้าๆขึ้นนิดเดียวหมุนค้างไว้ด้วยดิค้างไว้ด้วยทั้งสามลูกเดี๋ยวโปรจัดการให้ไม่คิดสวิงลมเลยเหรอไม่บอกก็ไม่ทำเหรอเอาใหม่อย่าคันหัวอย่าพึ่งคันหัวไม่เข้าใจเราคุยกันหันมาถามโปรมาหลังสวิงลมก่อนขาชิดกันไว้โอเคสวิงลมดีมากเข้าบอลมั่นใจแล้วเข้าบอลเลยหน้าอยู่กับบอล